สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trader Power Club นะครับผมแพ็คเทรดเดอร์นักเทรดนักลงทุนในตลาดหุ้นและตลาด Forex นะครับวันนี้นะครับผมก็ได้มีการวิเคราะห์สัญญาณการเทรดนะครับมาฝากสมาชิกหรือว่าเทรดเดอร์ทุกท่านเลยนะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าวิดีโอนี้เนี่ยจัดทำขึ้นมานะครับก็เพราะว่านะครับมีเทรดเดอร์หลายท่านนะครับสอบถามผมมานะครับว่าสัญญาณการเทรดในแหล่งการเรียนรู้เพจ Facebook ของเราเนี่ยใช้งานยังไงบ้างนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ได้มีการวิเคราะห์นะครับแล้วก็วิธีการสังเกตนะครับการนำสัญญาณการเทรดตัวนี้นะครับไปใช้ทำกำไรในตลาดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าสัญญาณการเทรดนี้นะครับเราสามารถนำไปใช้ทำกำไรในตลาดอย่างไรได้บ้างนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องบอกก่อนนะว่าสัญญาณการเทรดนี้นะครับเรามีแบ่งปันนะครับฟรีๆเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับในเพจ Facebook ของเรานะครับที่ชื่อว่า IQ Option Signal นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลาเที่ยงตรงนะครับหรือว่า 12 นาฬิกานะครับเทรดเดอร์ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับวิธีการวิเคราะห์และเทคนิคสัญญาณการเทรดดีๆแบบนี้นะครับสามารถนะครับที่จะเข้ามาติดตามแหล่งการเรียนรู้ในกลุ่มของเรานะครับทางเพจ Facebook ของเราได้เลยนะครับโอเคนะครับนี่ก็จะเป็นภาพการวิเคราะห์สัญญาณการเทรดของเรานะครับซึ่งหลักๆนะครับจะประกอบไปด้วย4ส่วนนะครับส่วนแรกคือ1นะครับทิศทางของราคานะครับหรือว่าแนวโน้มราคาที่เราวิเคราะห์ไว้นะครับ2นะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์นะครับเชิงเทคนิคนะครับหรือว่าจะเป็นการวิเคราะห์เชิงอธิบายนะว่าเหตุผลในการวิเคราะห์ว่าแนวโน้มจะไปในทิศทางไหนนะครับมีเหตุผลใดสนับสนุนบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนที่3ครับก็จะเป็นปฏิทินเศรษฐกิจนะครับซึ่งจะบอกนะครับเกี่ยวกับข่าวแดงของหุ้นนะครับและก็ข่าวที่จะเกิดขึ้นภายในวันนั้นๆนะครับที่มีผลต่อคู่เงินที่วิเคราะห์กันนะครับและในส่วนที่4นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Signal นะครับซึ่งนะครับในส่วนนี้เนี่ยในภาพนะครับจะบอกว่านะครับให้เรานะครับเปิดออเดอร์พุทหรือว่าเปิดออเดอร์คอลนะครับที่จุดที่เท่าไหร่นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยสมาชิกสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งในส่วนของการเทรดแบบออปชันนะครับและในการเทรดแบบ Forex นะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์ของสมาชิกเองนะครับว่าเราควรจะปรับใช้อย่างไรบ้างนะครับซึ่งที่แนะนำเลยนะครับในภาพนะครับผมจะใช้เป็นแท่งเทียนนะครับแท่งละ5นาทีนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะถ้าสมมุติราคานะวิ่งขึ้นไปถึงจุด Signal เนี่ยเราจะมีการเปิดออเดอร์เลยนะครับเราจะทำการเปิดออเดอร์ทันทีนะครับเวลาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 1-5 นาทีนะครับส่วนใครนะครับที่เปิดออเดอร์นะครับในรูปแบบของ Forex นะครับผมแนะนำว่าให้เราตั้งจุด Stop Loss นะครับและก็จุดของ Take Profit ไว้เลยนะครับตั้งล่วงหน้าไว้เลยนะครับจะตั้งที่เท่าไหร่นะครับก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจนะครับหรือว่ากลยุทธ์ที่สมาชิกมีนะครับหรือว่าเทรดเดอร์ใช้เป็นประจำนะครับจากภาพการวิเคราะห์นะครับผมจะใช้เป็นแท่งเทียน5นาทีนะครับตามภาพตัวอย่างนะครับจะสังเกตได้ว่านะครับมีการวิเคราะห์ว่านะครับราคาจะขึ้นไปต่อและจะมีการเปิดออเดอร์พุทนะครับที่จุดราคา1นะครับตามภาพเลยนะครับราคาวิ่งขึ้นไปถึงเส้นสีเหลืองนะครับเส้นแนวต้านสีเหลืองที่ขีดไว้นะครับจากนั้นเนี่ยให้เราทำการเปิดออเดอร์พุทนะครับหลังจากที่เราเปิดออเดอร์พุทนะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับหลังจากการวิเคราะห์นะครับเราก็จะมีภาพการวิเคราะห์นะครับแล้วก็มีผลลัพธ์นะครับหลังจากการวิเคราะห์มาไว้ใต้โพสต์นะครับหรือว่าไว้ใต้แหล่งการเรียนรู้ของเราให้เราได้รู้ว่าวันนี้นะครับทิศทางของราคาเป็นไปตามแนวโน้มนั้นไหมนะครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างเลยนะครับสังเกตได้ว่านะครับราคาวิ่งไปตามจุดที่เราวิเคราะห์ไว้เลยนะครับวิ่งขึ้นมาถึงปุ๊บหลังจากนั้นราคาก็วิ่งดิ่งลงไปเลยนะครับถ้าใครที่เปิดออเดอร์พุทนะครับหรือว่าใครที่เปิดในฟังก์ชันของ Forex นะครับก็สังเกตได้ว่าเราก็จะไปถึงจุดที่เรียกว่า TP เลยนะครับหรือว่า Take Profit เลยนะครับโดยไม่แตะที่ Stop Loss เลยนะครับแบบนี้นะครับเราก็จะได้ทำกำไรได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่ที่กลยุทธ์ที่เราใช้ด้วยนะครับผมแนะนำว่าควรจะตั้ง Stop Loss ไว้ทุกๆครั้งเลยนะครับเพราะว่าสัญญาณการเทรดสัญญาณนี้นะครับมีความแม่นยำระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่ 100% นะครับไม่มีอะไร 100% ในตลาดนี้นะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะใช้กลยุทธ์ในการบริหารพอร์ตนะครับเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับเพื่อให้พอร์ตเรานะครับ
สามารถเก็บกำไรและเติบโตอย่างยั่งยืนได้นะครับนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างนะครับสัญญาณการเทรดที่วิเคราะห์นะครับณวันที่อัดวิดีโอนี้เลยนะครับสังเกตได้ว่านะครับสัญญาณวินไปเรียบร้อยแล้วนะครับเรายังมีช่องทางการเรียนรู้นะครับสำหรับเทรดเดอร์ที่มุ่งมั่นตั้งใจนะครับที่อยากจะเป็นนักลงทุนและนักทำกำไรในตลาดหุ้นและตลาด Forex นะครับผ่านทางกลุ่ม LINE ของเรานะครับหรือว่ากลุ่ม LINE นะครับที่เรานะครับจะมีการแบ่งปันเทคนิคการเทรดนะครับและกลยุทธ์เทคนิควิธีคิดต่างๆนะครับสำหรับเทรดเดอร์นะครับในส่วนของการเริ่มต้นถึงมืออาชีพเลยนะครับให้เราได้มีพื้นฐานในการทำกำไรในตลาดนะครับและเรายังสามารถนะครับร่วมปรึกษานะครับแล้วก็แบ่งปันความรู้นะครับร่วมกันได้ในกลุ่มนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถนะครับที่จะแอดไลน์นะครับที่นะครับจะขึ้นไว้ด้านท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับเทรดเดอร์ท่านใดนะครับที่สนใจเทคนิคและกลยุทธ์การทำกำไรในตลาดหุ้นและตลาด Forex นะครับสามารถกดติดตามได้ในช่องทาง Channel YouTube ของ Pack Trader และช่องทางการติดต่ออื่นๆไม่ว่าจะเป็น Facebook Signal และกลุ่ม LINE นะครับรายละเอียดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ